ถ้านึกถึงซัปโปโรเราก็จะนึกถึงอากาศเย็นๆหิมะขาวฟูอาหารทะเลสดๆทุกครั้งที่กลับมาซัปโปโรเราไม่เคยต้องถามตัวเองว่าจะไปไหนดีและนี่คือ5สิ่งที่เราต้องทำทุกครั้งที่มาซัปโปโรตั้งแต่ลงสนามบินนิวชิโตเซะคิโตโนยะคือจุดหมายแรกของเราไอศครีมฮอกไกโดคิโตโนยะค่ะอันดับ1 6 ปีซ้อนแถวยาวมากเฮ้ยความเป็นซอฟต์เสิร์ฟนะคะ ตอนแรกนึกว่ามันจะเบาไม่นมหนักมากหอมนมฮอกไกโด540 เยนค่ะร้านนี้เราก็ได้ไอศครีมแล้วก็ชีสทาร์ตมาด้วยนะคะอันนี้ชีสทาร์ตของเขาแบบไม่ซื้อไม่ได้ไม่ซื้อก็คือมาไม่ถึงและชีสทาร์ตของที่นี่เคยทำเราเสียใจจนน้ำตาตกมาแล้วในครั้งแรกที่ได้ลองชิมไม่ใช่เพราะไม่อร่อยแต่เพราะเราซื้อมาน้อยเกินไปคิโตโนยะเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่บอกเราว่าเราได้กลับมาถึงซัปโปโรแล้วโตริตอนซูชิสายพานของเมืองซัปโปโรที่ดังอยู่ในใจเราตลอดเวลาสายซูชิต้องมาลองนะโทริทอนซูชิวัตถุดิบที่สดเนื้อปลาชิ้นโตๆบรรยากาศและรสชาติทุกอย่างที่โตริตอนลงตัวและถูกจังหวะทุกมื้อที่นี่ย้ำเตือนเราว่านี่แหละคือรสชาติความสดของฮอกไกโดหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญที่เราต้องมาเยือนทุกครั้งจังหวะช้าๆของเมืองโอตารุโดยเฉพาะในวันที่หิมะตกโอตารุจะสวยเกินคำบรรยายปล่อยให้ใจลอยเบาๆไปกับหิมะตอนนี้เราก็อยู่ที่โอตารุค่ะหิมะกำลังตกลงมาอย่างฟุ้งฟิ้งเลยนะคะเนี่ยเริ่มตกหนักขึ้นแล้วนะคะบรรยากาศสวยมากเลยค่ะโรแมนติกสุดๆเลยและที่ขาดไม่ได้ขนมอร่อยๆคุณภาพขนมที่นี่ทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มาถึงซัปโปโรโดยสมบูรณ์แล้วอากาศเย็นๆที่ซัปโปโรทำให้ร่างกายต้องการอะไรอุ่นๆสำหรับเราต้องเป็นโยชิยามะราเมนเรากลับมาทานร้านเดิมร้านอร่อยโยชิยามะราเมงค่ะถ้ามาที่นี่เมนูที่ต้องสั่งของเราคือสไปซี่มิโซะราเมนและต้องเผ็ดระดับ3เท่านั้นชามนี้นะคะคือราเมงสไปซี่มิโซะกับหมูย่างค่ะดูสิหน้าตาแบบว่าหน้าตาดีมากค่ะดูเผ็ดร้อนพอให้เหงื่อซึมสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าซัปโปโรกำลังกอดเราอยู่ภูเขาเทงกู
หิมะสวยๆที่นี่ขโมยหัวใจของเราไปตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันเราได้อาบหิมะอย่างเต็มอิ่มบรรยากาศและเสียงเพลงที่บรรเลงทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความฝันช่วงเวลานั้นทำให้เรารู้ว่าความหนาวเย็นของหิมะทำให้อบอุ่นใจได้มากแค่ไหนหลายสิ่งในซัปโปโรอาจเปลี่ยนแปลงไปทุกปีแต่สำหรับเรา5 สิ่งที่ต้องทำยังคงเหมือนเดิมและมันคือเหตุผลที่เราอยากกลับมาที่นี่ทุกครั้งที่คิดถึงเราก็เผลอยิ้มโดยไม่รู้ตัวซัปโปโรอาจจะไม่ใช่เมืองที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้มีแสงสีที่ดึงดูดใจที่สุดแต่ซัปโปโรจะเป็นอีกหนึ่งเมืองที่ทำให้คุณอบอุ่นใจมากที่สุด